สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อนัตตาแชนแนลรายการดีๆที่ทำให้ท่านผู้ชมเข้าใจการปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นของพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณวิเศษและแง่คิดดีๆคติธรรมสอนใจวันนี้ผมมีเรื่องของท่านพ่อลีมานำเสนอครับหลังจากตอนแรกที่ท่านไปก็คือดอยขม้อจังหวัดลำพูนการธุดงค์ของท่านพ่อลีหลังจากท่านได้รับคำสั่งจากท่านพระอาจารย์มั่นแล้วที่สั่งให้ท่านไปยังสถานที่โดยได้ไปปลีกวิเวกที่ดอยขม้อโดยพักอยู่ที่เชิงเขาประมาณ10 กว่าวันต่อมาประมาณบ่าย3 โมงปรากฏเหตุการณ์ว่ามีคนมาบอกที่ข้างหูขณะกำลังนั่งสมาธิว่าท่านต้องขึ้นไปอยู่บนยอดดอยขม้อในวันรุ่งขึ้นรุ่งเช้าวันใหม่ก่อนเดินทางขึ้นเขาได้ไปพักณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งวันใดที่ปรากฏตรงกับวันพระจะมีแสงสว่างเกิดขึ้นบ่อยๆแต่เป็นป่าลึกและมีเสือชุกชุมเดินทางไปคนเดียวกลัวก็กลัวแต่เชื่อมั่นในอำนาจธรรมและบารมีของท่านพระอาจารย์มั่นที่คุ้มครองจึงได้นอนค้างอยู่2 คืนคืนแรกสงบสบายดีคืนที่2เวลาประมาณตี 2ได้มีเสือมาคำรามรบกวนตลอดทั้งคืนนั้นเป็นอันไม่ได้นอนนั่งสมาธิตัวแข็งเสือก็เดินวนเวียนอยู่รอบๆที่พักรู้สึกตัวแข็งและมึนชาการสวดมนต์ภาวนาก็คล่องแคล่วเหมือนน้ำไหลไฟสว่างที่ลืมแล้วก็นึกขึ้นได้ด้วยอำนาจแห่งการสำรวมจิตและคิดกลัวนั่งสมาธิตั้งแต่เวลาตี 2ถึงตี 5เสือตัวนั้นจึงหายไปรุ่งขึ้นได้เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านเล็กๆมีบ้านเพียง2 หลังเจ้าของบ้านออกไปทำสวนชั่วคราวเมื่อพบกับเขาต่างก็เล่าว่าเมื่อคืนมีเสือตัวใหญ่มากินวัวเราก็นึกกลัวขึ้นมาอีกพอฉันอาหารแล้วจึงเดินทางขึ้นไปบนยอดดอยสูงชันเป็นป่าเปลี่ยวไร้ผู้คนมีสัตว์ป่านานาชนิดเมื่อขึ้นไปถึงยอดแล้วมองลงไปเบื้องล่างจะแลเห็นพระธาตุหริพุนชัยจังหวัดลำพูนดอยลูกนี้เขาเรียกกันว่าดอยขม้อบนหลังดอยมีบ่อน้ำลึกแห่งหนึ่งยังไม่ถึงมีน้ำสีทองใสสะอาดมีเศียรพระพุทธรูปตั้งอยู่รอบบ่อเล่ากันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เวลามีคนตกลงไปในบ่อไม่จมน้ำจะดำน้ำก็ดำไม่ได้ถ้าเป็นผู้หญิงลงไม่ได้เด็ดขาดขืนลงไปจะต้องมีการชักดอยนี้ชาวบ้านถือกันว่าเป็นดอยศักดิ์สิทธิ์เทวดาแปลงร่างมาใส่บาตรท่านพระอาจารย์มั่นได้เคยเล่าว่าดอยขม้อแห่งนี้มีปีศาจสำคัญประจำอยู่อันหนึ่งตนมีฤทธิเดชชดใช้กรรมมาเป็นเวลานานแสนนานท่านได้ทรมานสั่งสอนให้ปีศาจตนนี้รู้ซึ้งถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์วันแรกที่ท่านขึ้นไปบนยอดดอยท่านไม่ได้ฉันอาหารด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจึงหน้ามืดมีอาการวิงเวียนจะเป็นลมตลอดทั้งคืนรู้สึกว่าดอยนั้นไหวระริกระริกเหมือนเรือลอยอยู่กลางทะเลมีคลื่นลมจัดโครงเคลงเหมือนจะล่มมิล่มแหล่แต่จิตดีไม่รู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึงหรือเกรงกลัวต่อมรณะภัยใดๆวันที่2ขณะนั่งสมาธิเสร็จแล้วจึงออกไปเดินจงกรมอยู่ในวิหารร้างสถานที่พักนี้อยู่ห่างหมู่บ้านที่จะไปบิณฑบาตประมาณ80 เส้นจึงได้ตั้งศรัทธาธิษฐานว่าเราจะไม่ฉันจังหันถ้าไม่มีคนมาส่งถึงที่ในคืนวันนั้นรู้สึกปวดท้องอย่างรุนแรงในท้องมีลมรบกวนตลอดเวลาพอเวลาใกล้รุ่งประมาณตี 5ได้ยินเสียงฮึกฮัดข้างวิหารร้างครั้งแรกนึกว่าเป็นเสียงเสือแต่ฟังไปคล้ายคนแต่ดอยด้านนั้นมันชันมากถ้าเป็นคนปีนขึ้นมาก็พอปีนได้แต่ต้องเป็นคนหนุ่มมีร่างกายแข็งแรงถ้าปีนลงรับรองว่าลงไม่ได้ถ้าเช่นนั้นใครขึ้นมาหนอนึกสงสัยในใจแต่ยังไม่กล้าออกมุ้งกลดรอจนสว่างพอเดินออกมานอกจากกรดได้พบหญิงชราคนหนึ่งอายุประมาณ70 ปีนั่งท่าเทพพนมในมือถือข้าวห่อใบตองมา1 ห่อแล้วนางก็กล่าวด้วยน้ำเสียงใสๆว่าขอใส่บาตรหน่อยพระคุณเจ้านางใส่บาตรพร้อมถวายเอายาให้2 อย่าง1เป็นรากไม้อีกอย่างเป็นเปลือกไม้พร้อมกล่าวด้วยเสียงนุ่มนวลอีกว่าขอให้ท่านฝนยานี้กินพร้อมกับอธิษฐานเอาแล้วจะหายปวดท้องเองเอ๊ะนางรู้ว่าเราปวดท้องได้อย่างไรในเวลาเช้ามืดแก่เท่าขนาดนี้ปีนป่ายขึ้นมาได้ยังไงเรายิ่งคิดยิ่งงงขณะนั้นเรากำลังถือเคร่งจึงไม่กล้าสนทนาอะไรเลยเพราะนางเป็นผู้หญิงที่มาเพียงลำพังหากสนทนาถือว่าผิดพระวินัยเพราะเป็นที่ลับหูลับตาคนภิกษุอยู่กับสตรีเพียงลำพังไม่ได้ทางที่ดีที่สุด
สำรวมกายวาจาใจเป็นดีที่สุดพอรับบิณฑบาตแล้วก็ฉันข้าวเหนียวแดง1 ก้อนและยา2 ชิ้นนั้นเสร็จแล้วก็ให้พรแกก็ลากลับดืนหายวับลับสายปาไปทางหน้าผาสูงชันที่มิใช่ทางของมนุษย์แน่นอนโรคปวดท้องที่เป็นอยู่หายขาดโดยพลันร่างกายที่อ่อนล้าก็มีเรี่ยวแรงนี้เป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากอานุภาพพวกกายทิพย์วันต่อมาเวลา5 โมงเย็นมีคนถือจดหมายจากท่านพระอาจารย์มั่นตะเกียกตะกายขึ้นไปบนยอดดอยในจดหมายมีใจความว่าให้ท่านรีบเดินทางกลับวัดเจดีย์หลวงโดยด่วนเพราะผมต้องออกจากวัดเจดีย์หลวงในตอนเช้ารถด่วนจะถึงเชียงใหม่ในตอนเย็นพอได้ทราบเช่นนั้นก็รีบเดินทางลงจากเขามาถึงหมู่บ้านป่าเฮลพอดีพลบค่ำจึงไปพักในป่าช้า1 คืนแล้วออกเดินทางต่อเข้าเมืองเชียงใหม่ได้ทราบว่าท่านพระอาจารย์มั่นเดินทางออกจากวัดเจดีย์หลวงตั้งแต่ตอนเช้าสอบถามดูก็ไม่มีใครรู้ว่าท่านไปทางไหนปลายปีพุทธศักราช 2475 ท่านพ่อลีเลิกคิดที่จะติดตามหาหลวงปู่มั่นแล้วท่านจึงวางแผนเดินทางไปยังสถานที่อีก2 ที่ที่ท่านพระอาจารย์กำชับให้ท่านไปพิสูจน์เบื้องต้นเดินฝ่ายดงไปทางอำเภอดอยสะเก็ดต่อไปยังอำเภอสันกำแพงแล้วเข้าไปพักในถ้ำเมืองออนอันเป็นถ้ำที่พระอาจารย์มั่นบอกว่ามีเจดีย์พญานาคท่านพ่อลีเล่าว่าการผจญภัยในครั้งนี้ว่าถ้ำนี้เป็นถ้ำที่แปลกประหลาดยอดเขามีพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่งสันนิษฐานไม่ได้ว่าสร้างไว้แต่สมัยใดกลางเขามีช่องโหว่เป็นรูถ้ำลึกเข้าไปข้างในใหญ่โตกว้างขวางเดินลงไปพบท่อนไม้สักจนถึงแท่นหินอีกฟากฝั่งของเหวปรากฏมีหินงอกหินย้อยสวยงามเดินต่อไปอีกสักพักก็มีแต่ความมืดมองไม่เห็นแสงสว่างจึงจุดไฟแล้วเดินต่อไปพบสะพานที่ใช้ซุงไม้สักทั้งต้นพาดไปยังหินอีกก้อนหนึ่งถึงตรงนี้รู้สึกอากาศเริ่มเย็นเยือกเมื่อเดินข้ามสะพานไปก็ถึงลานหินเรียบกว้างขวางน่าจะจุคนได้สัก 3,000 คนพื้นถ้ำเป็นระรอกคลื่นพบแท่งหินแท่งหนึ่งเป็นของแปลกประหลาดมากหน่อหินนี้โตประมาณ2 อ้อมแขนสูงประมาณ3 วา3 ศอก1 คืบสีขาวเหมือนปุยนุ่นตั้งตรงขึ้นบนเพดานสวยงามอย่างยิ่งแต่อากาศทึบไม่มีแสงสว่างเข้าถึงเลยท่านพระอาจารย์มั่นได้เคยเล่าให้ฟังว่าในพื้นถ้ำแห่งนี้มีพญานาคอาศัยอยู่มีพระเจดีย์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พญานาคมานมัสการเสมอท่านคิดในใจอยากจะนอนภายในถ้ำสักคืนแต่อากาศทึบรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกจึงได้เดินทางกลับออกมาหน้าถ้ำแล้วปีนป่ายขึ้นไปพักภาวนาอยู่บนป่าหลังเขาสูงเขาลูกนี้อยู่ห่างไกลหมู่บ้านประมาณ3 กิโลเมตรชาวบ้านแถบนั้นเล่าว่าเมื่อถึงฤดูเข้าพรรษาจะได้ยินเสียงร้องดังออกมาจากภูเขาลูกนี้ถ้าปีไหนมีเสียงร้องดังมากมีฝนดีทำนาทำไร่ได้ผลมากพืชพันธุ์ธัญญาหารจะอุดมสมบูรณ์ประวัติถ้ำเมืองออนนี้เดิมทีว่าถ้ำดอยศิลาต่อมาปีพศ 2473 ครูบาศรีวิชัยได้ธุดมมาพบถ้ำนี้จึงได้ชักชวนศรัทธาริเริ่มสร้างถนนและบันไดขึ้นสู่ปากถ้ำและได้สร้างพระพุทธรูปหลวงพ่อทันใจเสร็จภายใน1 วันประดิษฐานอยู่บนดอยศิลาพร้อมเปลี่ยนชื่อจากดอยศิลาเป็นถ้ำเมืองออนตราบจนถึงทุกวันนี้ถ้ำนี้ท่านพระอาจารย์มั่นได้พบก่อนท่านครูบาศรีวิชัยจะพบซึ่งทั้งสองก็เป็นสหธรรมิกท่านพระอาจารย์มั่นซึ่งทั้งสองก็เคยธุดงค์มาที่ถ้ำบวบทองนี้เป็นสถานที่มงคลสถานแห่งที่2ตามที่พระอาจารย์มั่นสั่งให้ท่านพ่อลีไปพิสูจน์ท่านพ่อลีเล่าการเดินทางในครั้งนี้ว่าออกจากถ้ำเมืองออนได้เดินท่องเที่ยวตามป่าเขาลำเนาไพรลัดเลาะไปทางบ้านโป่งซึ่งพระอาจารย์มั่นเคยจำพรรษาวนเวียนอยู่ในเขตอำเภอสันกำแพงและดอยสะเก็ดได้พบกับพระเขียนซึ่งเป็นศิษย์ที่เคยอยู่กับพระอาจารย์มั่นท่านจึงชวนพระเขียนเดินธุดงค์ไปที่ถ้ำบวบทองท่านพระอาจารย์มั่นได้เคยเล่าว่าถ้ำแห่งนี้มีเทวดาอาศัยอยู่เวลาท่านแสดงธรรมให้เทวดาฟังไม่ว่าเบื้องบนเบื้องล่างรุกขเทวดาเทพเหล่านั้นฟังธรรมเข้าใจง่ายกว่ามนุษย์หลายเท่าพอแสดงธรรมจบลงเปล่งเสียงสาธุการ3 ครั้งดังสนั่นสะเทือนโลกธาตุกิริยาของพวกเทพนิ่มนวลเหมือนผ้าพับไว้ไม่แสดงอาการไม่ดีงามภายในใจครูบาศรีวิชัยเพื่อนสหธรรมิกของท่านเคยเดินทางไปพักในถ้ำนี้1 คืนไม่ได้นอนตลอดทั้งคืนได้ยินแต่เสียงคนเดินเหยียบหินเข้าออกทั้งคืนถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ลึกมาก
ผลการพิสูจน์ปรากฏว่าเราไม่ได้พบและไม่ได้ยินเสียงอะไรในคืนนั้นเลย นอนหลับสบาย ภาวนาและพิจารณาธรรมข้อใดก็สะดวกไม่ขัดข้อง จิตโล่งโปร่งราบรื่น แช่มชื่นเบิกบานอยู่ ออกจากถ้ำบวบทองแล้วได้ลงมาพักอยู่ณราวป่าแห่งหนึ่ง ได้พบกับพระเชย เมื่อสนทนาธรรมพอประมาณ ก็ชักชวนการเดินธุดงค์ไปตามทางที่พระอาจารย์มั่นสั่งไว้ ส่วนพระเขียนลากลับไปบ้านโป่งตามเดิม ระหว่างที่ท่านพ่อลีเดินธุดงค์กับพระเชยนั้น ท่านได้ปักกลดกลางป่าช้ากว้างใหญ่ เต็มไปด้วยหลุมฝังศพอยู่โดยทั่ว เกลื่อนไปด้วยกระดูก เต็มไปด้วยกองฟอนเผาผี ท่านพ่อลีต้องการพิสูจน์กำลังแห่งจิต จึงพักอยู่ห่างจากกองฟอนเพียง3 วา รุ่งอรุณแรกของการที่ได้เข้ามาพักในป่าช้า มีโยมถือดอกไม้ธูปเทียนมากราบแล้วบอกกับเราว่า จะเอาลูกศิษย์มาถวายทุเจ้า เราก็อุ่นใจว่าแต่ตอนนี้ไปจะได้หายกลัวสักที มีสิทธิ์มาเป็นเพื่อนอุปถากเสียหน่อย จะสมภูมิกับพระกรรมฐานเสียบ้าง พอเริ่มสายเห็นชาวบ้านหามศพคนตายทงเทงมาไม่มีโรง ใช้ผ้าพันไว้ พอเห็นศพก็นึกอุทานในใจ เราแย่แน่ๆจะได้ลูกศิษย์ทั้งทีก็เป็นผีตายโหง ครั้นจะอุ้มบาทสะพายกรดก็รู้สึกอายขายขี้หน้า พอ4 โมงเย็นเขาได้ทำการเผาศพใกล้ๆที่เรานอนศพถูกไฟเผาได้ยกแขนยกขาขึ้นชี้ฟ้า ตัวเหลืองประดุจทาขงิ้นเผาตั้งแต่เช้าจนมืดค่ำตัวขาดแค่บั้นเอวตัวยังดำอยู่ในกองเพลิง พอพรบค่ำเขาพากันลากกลับหมดเหลือแต่เราเพียงเดียวดายจึงรีบเพ่นเข้าไปอยู่ในกระท่อมฝาใบตองทันทีนั่งสมาธิห้ามจิตไม่ให้ส่งออกนอกพิจารณาศพเป็นอารมณ์เตือนตนว่าถ้าเราไม่มีจิตเข้าไปยึดมั่นถือมั่นแล้วร่างกายนี้มันก็เหมือนกับก้อนถ่านดำๆนี่แหละถ้าจิตเข้าไปยึดถือตัณหาอุปทานมันก็จะเหมือนถ่านไฟแดงๆเมื่อเราแยกจิตออกจากกายเสียสติรู้อย่างเดียวกายนี้ก็ต้องดับเหมือนถ่านไฟที่ดับแล้วพิจารณาปลอบใจตนให้น้อมเข้าหาพระธรรมต่อไปอีกว่าการตายนั้นเหมือนกับการแก้ผ้าขี้ริ้วโยนทิ้งออกไปจากร่างกายเท่านั้นจิตก็เหมือนกับตัวตนกายก็เหมือนกับเสื้อผ้าไม่เห็นว่าเป็นการสลักสำคัญอะไรเลยแต่เรานี่สิกลัวนักกลัวหนาพอเห็นเสื้อผ้าขาดหน่อยก็รีบหาอะไรมาปะชุนเย็บมันให้ต่อกันใหม่ยิ่งปะยิ่งเย็บมันก็ยิ่งหนายิ่งหนาก็ยิ่งอุ่นยิ่งอุ่นก็ยิ่งติดยิ่งติดก็ยิ่งหลงผลที่สุดก็เลยไปไหนไม่รอดการอยู่และการตายไม่สำคัญเท่ากับการทำประโยชน์เราเองก็ควรน้อมมาพิจารณาเช่นนั้นนี่พอนึกถึงความตายก็กลัวเสียร่างกายมันจะตายก็ยังอยากให้มันอยู่นี่เป็นเพราะอะไรเพราะอวิชชาความไม่รู้เท่าความเป็นจริงในสังขารหลงแล้วคิดผิดทั้งหมดอย่างนี้มันก็ต้องตายไปตกนรกหมกไหมไม่รู้จักผุดจักเกิดเราจะเป็นเช่นนั้นหรือได้พิจารณาเห็นร่างกายในคราวนั้นว่ามีทั้งส่วนเที่ยงและไม่เที่ยงมีทั้งสุขและทุกข์มีทั้งอัตตาและอนัตตาเช่นธาตุดินน้ำลมไฟเป็นของเที่ยงเพราะมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นธาตุดินไม่เคยเป็นธาตุน้ำธาตุน้ำไม่เคยเป็นลมธาตุลมไม่เคยเป็นไฟมันเคยเป็นอย่างไรมามันก็เป็นไปอยู่อย่างนั้นนี่เป็นส่วนที่เป็นอัตตาของเที่ยงส่วนที่ไม่เที่ยงนั้นคือลักษณะอาการของมันที่ไม่ใช่ตัวตนจริงเราจงคิดดูให้ดีว่าโลกนี้ไม่ใช่ของเราแล้วเราจะมานั่งเฝ้าโลกกันอยู่อย่างนี้นะหรือไม่ช้าเราก็ต้องจากมันไปดังนั้นเราจึงไม่ควรหลงติดอยู่จิตของเราก็ไม่ต่างกับลูกฟุตบอลที่ถูกเขาย่ำยีบีทาประหัตประหารให้ได้รับความคับแค้นใจอยู่ทุกขณะเราต้องการแค่ความสุขไม่ต้องการความทุกข์แต่อะไรเล่าเป็นความสุขอันแท้จริงของตัวเราคิดว่ากินนี่แหละคงเป็นความสุขเราก็ไปหามาให้มันกินครั้นกินเข้าไปมากๆเกิดอึดอัดไม่สบายอีกเราคิดว่านอนวันยังค่ำจนหลังมันแข็งก็เกิดความไม่สบายอีกคราวนี้คิดว่าเงินทองทรัพย์สินสมบัตินี่ล่ะคงเป็นความสุขแน่นอนเราก็พยายามไปหาเงินหาทองมาใช้มันจนเต็มที่แต่มันก็ไม่สุขอีกแล้วอะไรเล่าเป็นความสุขที่แท้จริงความสุขที่แท้จริงนั้นย่อมเกิดจากบุญกุศล
คือความสงบที่เกิดขึ้นในจิตใจ ใจที่พ้นจากทุกโทษ ความดิ้นรน ไม่กระสับกระส่ายเดือดร้อนกระวนกระวาย ถ้าใครมานั่นหลงติดในโลกว่า มันเป็นของวิเศษวิโสอยู่ นั่นไม่ใช่นิสัยของบัณฑิต ผู้ใฝ่ใจในธรรมของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเราจงตั้งอกตั้งใจประกอบบุญกุศล เพื่อที่จะให้เป็นทางที่พ้นไปจากโลกนี้ นั่นแหละจะเป็นหนทางที่ถูกต้อง การทำสมาธิภาวนาเปรียบเหมือนเรามาขัดสีข้าวเปลือกในยุ้งให้เป็นข้าวสาร จิตของเราเปรียบด้วยเมล็ดข้าว นิวรณ์ทั้งห้าเปรียบเหมือนเปลือกที่หุ้มเมล็ดข้าวอยู่ เราต้องกระเทาะเปลือกนอกนี้ออกจากเมล็ดข้าวเสียก่อน แล้วขัดสีคราบที่ไม่สะอาดออกอีกชั้นหนึ่ง เราจึงจะได้ข้าวสารที่บริสุทธิ์ ในตอนดึกสงัด มัชชิมยามราตรี ค่ำคืนอันแสนน่ากลัวท่ามกลางป่าช้าเผาผี มีกลิ่นกรุ่นไม่โชยผ่านปลายจมูกนั้น เราย้อนมาพิจารณาความตายเป็นอารมณ์ ลมหายใจของเรานี้เป็นที่ตั้งแห่งชีวิต ลมเข้าไม่ออกตาย ลมออกไม่เข้าก็ตาย ลมเป็นตัวชีวิตของร่างกาย ความตายของดวงจิตได้แก่ความเกิดดับ จิตเปลี่ยนอารมณ์อยู่เสมอ ชีวิตความเป็นอยู่ของจิตได้แก่ตัวสติ สติไม่มีชื่อว่าเป็นคนตาย ถ้าเราปล่อยให้ใจเป็นคนตาย อย่างนี้ย่อมทำได้ยาก การกำหนดทำสติไว้ที่จิตอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นที่ระลึกถึงความตายโดยถูกต้อง และเราก็มุ่งไปสู่ความไม่ตาย ความตายหมายเอาความตายซึ่งเห็นปัจจุบันธรรม คือรูปเกิด รูปดับ นามเกิด นามดับ ซึ่งเป็นอยู่ในขณะจิต รูปหยาบคือรูปที่เป็นทุกขเวทนาปรากฏขึ้น เช่น เจ็บ ปวด เมื่อย ว่ามันเกิดมาจากอะไร ให้กำหนดรู้จนมันดับ รูปประณีตเกิดขึ้นในกาย เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ให้กายเบา กายอ่อน กายละเอียด มีสุขเวทนา รูปชนิดนี้เกิดขึ้นจากเหตุอันใด กำหนดรู้จนกว่ามันจะดับ รูปละเอียดอ่อน อ่อนโยน นิ่มนวล คล่องแคล่ว เกิดขึ้นแล้วให้กำหนดรู้ว่าเกิดด้วยเหตุอันใด กำหนดไว้จนมันจะดับ รูปทั้งสี่นี้ ย่อมเกิดขึ้น ย่อมดับไป ย่อมกำหนดรู้ได้ว่ามันเกิดขึ้นตรงไหนก่อน จากการพิจารณาความตาย รูปนามเช่นนั้นอยู่นาน จิตได้ยังกระแสลงสู่ความละเอียด กายจิตดับหมดไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไม่มีสัญญากำหนดรู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ความกลัวความกล้าไม่มี แต่จิตดังมีความรู้สึกในความรู้อันเด่นดวงนั้นอยู่ จนกระทั่งสว่าง ตั้งแต่บัดนั้นมา ความกลัวต่อความตายก็ได้หายไปสิ้น จากนั้นก็ได้แยกกันกับภิกษุเชย ต่างคนต่างไปคนละทิศละทาง เราได้ธุดงค์เข้าป่าลึกและน่ากลัว ได้ผ่านตำบลแห่งหนึ่งเรียกว่า ห้วยอ้อมแก้ว มีซากวัดโบราณพระพุทธรูปเก่าๆ จิตในขณะนั้นรู้สึกว่าเบื่อโยม เบื่อเพื่อน เบื่อโลก ไม่อยากจะอยู่กับมนุษย์อีกต่อไป คิดแต่จะอยากขึ้นไปอยู่บนยอดดอยแต่เพียงผู้เดียว จึงงดฉันอาหาร ฉันแต่ใบมะเดื่อและใบขี้เหล็กต่างข้าว เพราะเคืองตัวเองว่า ถ้าเรายังไม่ดีพอ ให้เป็นบุ่งเป็นหนอนไปเสียเถิด ไม่สมควรกินข้าวของชาวบ้านเขาเลย บวชมาอยู่ป่าแล้วก็อย่ากลับไปให้เขาเห็นหน้าอีกเลย เราทดลองกินใบไม้อยู่3 วัน โดยไม่คิดจะขอพึ่งความช่วยเหลือจากคนอื่น เล่นเอาเกือบตาย เรามันโง่ ไอ้ความสนใจที่คิดว่าจะช่วยคนอื่นไม่มีเลย คิดแต่จะเอาตัวรอดคนเดียวเท่านั้น นี่มันผิด คิดแต่จะได้ไม่ต้องยุ่งยากกับมนุษย์อีกต่อไป ในตอนกลางคืนขณะเข้าสมาธิ ปรากฏมีแสงกลมโตกว้างยาวประมาณ1.50 เมตร พุ่งลงมาจากยอดเขาสูง แล้วมาจ่ออยู่ข้างกระท่อมที่เราอาศัยอยู่ ด้วยสมาธิจิตอันแน่วแน่ ลมหายใจไม่ปรากฏ มีแต่ความรู้เด่นดวงเป็นธรรมชาติปลอดโปร่ง คืนนั้นจิตเสวยสมาธิธรรมตลอดคืน ได้เสวยสมาธิธรรมเป็นที่น่าปลื้มใจ หลังจากนั้นท่านพ่อลีได้เล่าว่า ท่านเดินทางไปถ้ำเชียงดาวต่อ ดังนี้ เราขึ้นไปพักอาศัยในถ้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งพระอาจารย์มั่นเคยมาพักแล้ว จากนั้นจึงเดินทางต่อไปถึงถ้ำเชียงดาว เมื่อขึ้น12 ค่ำเดือน 3 ปีพศ 2475
บำเพ็ญเพียรภาวนาทั้งเวลากลางวันกลางคืน จิตหมุนด้วยสมาธิธรรมไม่หยุดหย่อน จิตใจมั่นคงแน่นปึกขึ้นโดยลำดับ ไม่แสดงอาการปัดแกว่งอย่างที่เคยเป็นมา เป็นที่อบอุ่นในทางธรรม ไม่อาลัยในทางโลก ในคืนวัน15 ค่ำกลางเดือน3ตรงกับมาฆบูชา ได้ตั้งใจปฏิบัติบูชา องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวก 1,250 รูป ตั้งแต่หัวค่ำถึง3 ทุ่มเศษ จิตสงบแน่วแน่ดี ปรากฏลมและแสงสว่างพุ่งออกจากตัวโดยรอบในบริเวณนั้น ได้กำหนดลมหายใจอันละเอียดจนไม่ปรากฏว่ามีลมหายใจอยู่เลย เงียบสนิท จิตสงบ นิ่งไปเฉยๆ ไม่มีความคิดปรุงแต่งใดๆเข้ามากล้ำกลาย ความคิดปรุงหายไปสิ้น สัญญา สังขารดับสนิท รู้สึกโปร่งสว่างข้างใน จิตเกิดมีอิสรภาพในตัว ระงับเวทนาได้ฉับพลัน ปรากฏบทธรรมผุดขึ้นในดวงจิตว่า ให้เพ่งดู พิจารณาภพชาติตายเกิด เอาวิชชาว่าเป็นมาอย่างไร ได้ปรากฏนิมิตขึ้น เหมือนเรามองเห็นด้วยตาเปล่าว่า ความเกิดแก่เจ็บตายเหมือนสายฟ้าแลบ จึงเพ่งพิจารณาต่อไปถึงเหตุแห่งความเกิด และเหตุแห่งความตาย และเพ่งพิจารณาถึงคำว่าอวิชชา ความไม่รู้คือ ไม่รู้อะไร รู้อย่างไรจึงเรียกว่า รู้วิชา ทบทวนเพ่งพิจารณาอย่างนี้เป็นเวลาเกือบสว่าง เกิดความสว่างในวิปัสสนาปัญญา จิตกำหนดรู้ทิติธรรม เป็นที่น่าอัศจรรย์ ท่านพ่อหลีได้อธิบายต่อเรื่องรู้วิชาและอวิชชาอันเป็นผลที่เกิดจากการปฏิบัติภาวนาที่ถ้ำเชียงดาว ได้ว่า รู้วิชาคือไม่รู้ธรรมดา คือมันมาล้างวิชาเก่า สัญญาที่เคยรู้มาในทางโลกและทางธรรมจำได้มากน้อยขนาดใด ล้างเกลี้ยง ปล่อยให้มันดับไป ยังเหลือแต่จิตดวงเดียวที่ตั้งเที่ยง ไม่เอียงไปหน้า ไม่เอียงไปหลัง ไม่เอียงไปข้างซ้าย คืออัตตกิลมัฏฐานุโยค คือความไม่พอใจ ไม่เอียงไปข้างขวา กามสุขขันลิกานุโยค คือความไม่พอใจ จิตนิ่งสงบเป็นกลาง วางเฉย ตั้งตังงานเป็นสมาธิเกิดขึ้นในจิต มันก็มีเงามองเห็นเงาปรากฏ เกิดวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานคือตัววิชา วิปัสสนากรรมฐานเป็นตัวปฐมวิชา มี8อย่างคือวิปัสสนาญาณ อิทธิวิธี มโนมยิทธิ ทิพยจักขุ ทิพยโสต เจโตปริยญาณ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ และอาสวัคยญาณ วิชาทั้งหมดนี้เกิดจากสัมมาสมาธิ คนไม่มีสัมมาสมาธิไม่มีทางเกิดรับรองเด็ดขาด จะฉลาดมามากน้อยเพียงใดก็ตาม มันไม่สำเร็จเป็นวิชา มันก็ตกอยู่ในอำนาจของอวิชชาทั้งนั้น วิชา8ประการนี้มันเกิดจากสมาธิ สิ่งเห็นผิดผิดจริง สิ่งเห็นถูกถูกจริง ถ้าจะกล่าวตามเหตุตามผลได้แก่ เห็นอริยสัจธรรม 1. วิปัสสนาญาณ เมื่อดวงจิตเห็นแจ้งชัดในกองทุกข์เช่นนี้ คือเห็นทุกข์ ตัววิปัสสนาเกิดขึ้นในดวงจิต ส่วนอนัตตามาพิจารณาถึงสิ่งสภาพทั้งหมด เราไม่ยึดมั่น เราไม่แสดงอำนาจ ไม่แสดงอิทธิพลว่า เก่งกาจสามารถทำลายสิ่งที่เป็นอนัตตานั้นให้อยู่ในอำนาจ เราจะไปกีดกันความเกิดแก่เจ็บตายไม่สำเร็จ เมื่อไม่สำเร็จ ทีนี้มันจะแก่ก็ให้มันแก่ไป จะเจ็บก็ให้เจ็บไป จะตายก็ให้มันตายไปเถิด ไม่แสดงความดีใจในความตายของตนและคนอื่น ไม่แสดงความเสียใจในความตายของตนและผู้อื่น ทำจิตเป็นกลางวางเฉย เป็นสังขารุปเปกขาญาณ ปล่อยสังขารตามสภาพ 2. อิทธิวิธี เมื่อเราได้ปราบปรามเสี้ยนหนามเหล่านี้ให้ราบรื่นไปจนหมดสบายใจ เอาละสิทีนี้ เราก็จะได้วิชาเป็นอาวุธ วิชาเป็นอาวุธชนิดหนึ่งคือ อิทธิวิธี เราสามารถที่จะแสดงฤทธิ์ขึ้นโดยทางใดทางหนึ่ง มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นโดยทางใดทางหนึ่ง แสดงปาฏิหาริย์ทางกาย วาจา และทางจิต ทำฤทธิเดชได้ต่างๆ เป็นเครื่องใช้สอย เป็นศาสนกิจ ทำกิจของพระศาสนา นี่คืออิทธิวิธี มีอาการหลายอย่าง เดินในน้ำไม่เปียก เดินในไฟไม่ร้อน ตากฝนไม่เปียก
ตากลมไม่หนาว ตากแดดไม่ร้อน 3. มโนมยธิ เกิดฤทธิ์ขึ้นทางจิต ดวงจิตมีฤทธิ์จะไปไหนก็ไปได้ อยากไปเที่ยวในนรกก็ไปได้ อยากไปเที่ยวดูสถานที่ต่างๆ ไปวิเวก บางครั้งก็ไปเที่ยวเมืองนรก สบายดี ไปเล่นอยู่กับสัตว์นรก ไปหยอกพวกสัตว์นรก คนใดบาปน้อยก็ขึ้นมาสนทนาด้วย ฝากข่าวกุศลมาหาญาติ บุคคลที่ได้คำสั่งมาจากนรกก็จะมาแนะนำสั่งสอนพวกญาติให้ทำบุญ นี่ไปเที่ยวเมืองนรกมา บางคราวก็ไปเที่ยวกับพวกสัตว์เดรัจฉาน สนทนากับพวกนกเอี้ยง นกสาลิกา นกฮูก นกอะไรก็ตาม หรือสัตว์4 เท้าก็ดี 2 เท้าก็ดี ไปอยู่ในดงไพรก็ดี ไปสนทนากับสัตว์ มันก็สนุกและสิทีนี้ มันสนุกไม่เหมือนคุยกับคน คุยกับคนมักลำบาก คุยกับสัตว์มันสบาย ไม่ต้องพูดมาก เพียงแค่นึกในใจสนทนากันไป เล่าเรื่องอะไรต่างๆ ถามข่าวคราวว่า แกไปอยู่เป็นสัตว์กินอะไร กินอิ่มหนำสำราญดีอยู่แล้วหรือ เห็นมนุษย์แล้วเป็นอย่างไร อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ไปเที่ยวเมืองเปรต เมืองเปรตยิ่งสนุก เปรตมันมีหลายจำพวก สนุกมาก พวกเปรตบางตัวหัวเท่าตุ่ม ปากเท่าหูเข็ม บางตัวขายาว บางตัวแขนขามันสั้นเพียงคืบเดียวเท่านั้นแหละ น่าดูเหมือนกับตัวการ์ตูนนั่นแหละ บางพวกก็มีแต่ริมฝีปากข้างล่าง ข้างบนไม่มี บางพวกริมฝีปากขาดหมด มีแต่ฟันแหงแก๋ บางพวกตาโตโปนออกมาเท่าลูกมะพร้าว บางพวกก็มีเล็บมือยาวเท่าใบตาล มันสนุกดีน่าดูน่าชม บางตัวก็อ้วนเสียจนไปไม่รอด บางตัวก็ผอมโกโลโกโสมีแต่กระดูก บางพวกก็ชนกัน บางพวกก็ตีกัน นี่พวกเปรต นี่ก็สนุก เรียกว่ามโนมยิทธิ ฤทธิ์ทางดวงจิตตั้งมั่นก็ไปดูไปชม บางทีก็ไปเที่ยวเมืองพญานาค บางทีไปเที่ยวเมืองมนุษย์ บางทีเบื่อมนุษย์ก็ขึ้นไปเล่นกับพวกเทวดา ไปดูนางงามในเมืองสวรรค์ ในชั้นจาตุมหาราชิกา ไปเที่ยวชั้นยามา ดาวดึงส์จนตลอดไปถึงชั้นพรหมนั่นแหละ ดวงจิตไปได้ไม่ขัดไม่ข้อง นี่เกิดเป็นมโนมยิทธิ อำนาจของดวงจิต นี่ก็เป็นวิชา 4. ทิพจักขุ ตาทิพตาสองชั้น ตานอกเรียกว่ามังสจักขุ ดูโลกมนุษย์ ดูโลกเทวดา ปัญญาจักขุ ตรวจกิเลสของมนุษย์ มนุษย์กิเลสหยาบ กิเลสหนา มนุษย์ไม่มีนิสัยไตร่ตรองพินิจพิจารณาด้วยปัญญาภายใน เรียกว่าปัญญาจักขุ 5. ทิพโสต หูทิพหูนอกคือหูหนัง หูในมันได้แก่หูใจ หูทิพมันสบาย ไม่ต้องไปนั่งฟังให้ลำบาก ต้องการฟังอะไรฟังได้ทุกอย่าง เปรตมันคุยอะไรกันฟังได้ยิน สัตว์มันคุยกันฟังได้ยิน เทวดาว่าสวรรค์แสนสุขอย่างไรก็ได้ยิน ฟังได้ทุกอย่าง เว้นแต่ไม่ต้องการ เปรียบเสมือนวิทยุ ถ้าเปิดก็ได้ยินเสียง ถ้าหนวกหูก็ไม่ต้องเปิด ผู้มีวิชาข้อนี้ถ้าต้องการฟังเล่นก็เปิด ถ้าไม่ต้องการก็ปิด สบายใจ นี้เรียกว่าทิพโสต นี่ก็วิชาข้อหนึ่ง 7. เจโตปริยญาณ รู้จักวาระจิตของสัตว์โลก คือดวงจิตของมนุษย์พุทธบริษัทจะคิดดีชั่วสูงหรือต่ำ คิดเลวคิดหยาบ ทราบได้ด้วยปัญญาข้อนี้ เรียกว่าเจโตปริยญาณ เป็นวิชาสำคัญข้อหนึ่ง 8. ปุเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ 9. อาสวัคคยญาณ ทำความคิดให้แจ่มใส ทำใจให้สะอาด ล้ายกวาดอวิชชา ตัณหา อุปาทาน ออกจากจิต ไม่ให้อวิชชาเข้ามาเกิดในดวงจิต ไม่มีตัณหามาเป็นเจ้าเรือนในดวงจิต ไม่มีความยึดถือ เมื่อบุคคลใดมาคลายกิเลสของตน กามัชฌะ ไม่ติดตามในกิเลสกาม ไม่ติดพัสดุกาม ทิฏฐิจหะ ไม่เห็นหลงว่าอาวิชชาเป็นวิชา ปล่อยวางเสียได้ ไม่ยึดไม่ถือ ปล่อยดี คลายความดีออก ไม่ยึดชั่วเป็นของตน ไม่ยึดดีเป็นของตน ปล่อยวางตามสภาพนั้น ชื่อว่าอาสวัคคยญาณ จิตนั้นก็ไม่มีอาสวะกิเลส นี่เรียกว่าเป็นตัวนิโรธสัจจะสำเร็จด้วยการประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดวิชา นี่วิชาเกิดขึ้นจากการภาวนาเป็นแบบนี้ ส่วนอวิชชานั้นเป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม คือไม่รู้จักอดีตที่ล่วงไป ไม่รู้จักอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ไม่รู้จักปัจจุบัน คือความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของรูปของนาม คือกายและใจ ถึงรู้ได้ก็ขั้นสัญญา ที่จำกันมาจากคนอื่นเขาว่า ไม่ใช่ความรู้ของตนที่สร้างขึ้น
ย่อมตกอยู่ในอวิชชาทั้งสิ้น แม้จะปรารภถึงเรื่องปัญญาสักปานใดก็ดี ก็ยังไม่พ้น เช่นรู้ว่าสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยง ก็หลงไปกับสิ่งที่ไม่เที่ยงนั่นแหละ รู้ในสิ่งที่เป็นทุกข์ก็หลงไหลไปในสิ่งที่เป็นทุกข์นั่นแหละ รู้ว่าเป็นอนัตตาก็หลงไปในสิ่งที่เป็นอนัตตานั่นแหละ รู้อนิจจังทุกขังอนัตตาก็ไม่รู้จริง รู้จริงนั้นรู้จริงอย่างไร รู้จริงนั้นรู้จริงอย่างนี้ คือรู้ได้สองหน้าละได้สองทาง วางได้ทั้งหมด คือรู้ของเที่ยง รู้ของไม่เที่ยง รู้ทุกข์รู้สุข รู้อนัตตาไม่ใช่ตัวตน รู้อัตตาคือตัวตน นี้เรียกว่ารู้ได้สองหน้าละได้สองทาง วางได้ทั้งหมด ไม่ยึดเอาอดีต อนาคต ปัจจุบัน จิตนั้นจึงไม่ใช่จิตไปข้างหน้า ข้างหลัง ตั้งอยู่ก็ไม่ใช่ เมื่อทำได้เช่นนี้ เรียกว่าวางได้หมด ยาวะเทวะยานมัตตายปะติสะสติมัตตายะอนิสิโตจะวิหรติณจะกินจิโลเกอุปาทิยติ ไม่ยึดถือสิ่งใดๆทั้งหมดในโลกนี้เป็นที่เข้าใจแจ่มแจ้งในสมาธิแล้วจึงได้ออกจากสมาธิ รู้สึกว่าตัวเบา ใจเบา กายเบา โปร่งโล่งกระปี้กระเป๋าอิ่มอกอิ่มใจอัศจรรย์เป็นอันมากอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ในวันแรม3 ค่ำเดือน 3 ปีพศ 2475 ท่านพ่อลีได้ออกจากถ้ำเชียงดาวไปพักอยู่ที่ถ้ำปากเปียงและถ้ำจันทร์ไปพักที่นี้ก็สบายดีไม่มีเหตุการณ์อันใดปรากฏขึ้นต่อจากนี้ได้ออกเดินทางมุ่งไปอำเภอฝางไปพักอยู่ที่ถ้ำตับเต่าบริเวณถ้ำในสมัยนั้นยังไม่มีหมู่บ้านคนได้พบหลวงพ่อแก่ๆองค์หนึ่งชื่อหลวงตาพาได้เดินเข้าไปถึงปลายถ้ำปรากฏว่ามีสวนกล้วยสวนมะละกอมีทานน้ำไหลใสสะอาดมีถ้ำใหญ่อยู่2 ถ้ำถ้ำยาว1 ถ้ำภายในถ้ำมีพระพุทธรูปโบราณเก่าแก่ตั้งอยู่หลาย10 องค์ส่วนถ้ำยาวจะเข้าไปต้องจุดตะเกียงเจ้าพายุเดินเข้าไปสูงต่ำบ้างผ่านซอกหินเข้าไปประมาณ30 นาทีจะพบเจดีย์เล็กๆองค์หนึ่งอยู่ในถ้ำลึกสร้างในสมัยใดไม่มีใครทราบเราภาวนาอยู่ที่นี่ไม่นานนักจากนั้นได้ออกเดินทางข้ามผาป่าดงไปแม่น้ำกกมีเนินเขาสูงอยู่ทางทิศตะวันออกในเวลากลางคืนหนาวจนสั่นเสียงเสือร้องคำรามทั่วภูเขาในหมู่บ้านนี้ไม่มีวัดแต่มีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่องค์หนึ่งหน้าตักกว้างประมาณ1 ศอกคืบรูปร่างสะสวยมีผู้ไปอาราธนาจากกลางดงพักอยู่ในบ้านแม่น้ำกก2 คืนจึงเดินทางข้ามดงใหญ่ได้พบชายผู้หนึ่งซึ่งจะเดินไปในทางเดียวกันเราจึงได้เพื่อนร่วมทางขณะจะออกเดินทางโยมแก่คนหนึ่งพูดขึ้นว่าตู้เจ้าเดินทางคราวนี้จะไปพบสถานที่ที่เขาบวงสรวงแห่งหนึ่งอยู่กลางป่าเมื่อถึงสถานที่แห่งนี้แล้วพบค่ำตู้เจ้าไม่ควรนอนเป็นอันขาดให้ไปพักนอนที่อื่นเพราะตรงนั้นผีป่าดุมากไม่ว่าใครผ่านไปพักนอนต้องถูกผีหลอกรบกวนตลอดทั้งคืนแกเล่าอย่างน่ากลัวอีกว่าตู้เจ้าตรงนี้มันมีผีแปลงร่างบางคราวก็เป็นนกบางคราวก็เป็นเสือบางคราวก็เป็นกวางมาคอยรบกวนไม่ให้นอนตลอดคืนแต่เราไม่สนใจเดินตรงเข้าดงใหญ่คณะเดินทางมี3 คนคือเราพระเขียนและโยมผู้ชายเมื่อเดินทางเข้าดงไปกลางป่าทึบก็ได้พบสถานที่ดังกล่าวที่ยายแก่เล่าไว้จริงๆพระเขียนเกิดความกลัวขึ้นทันทีแล้วพูดว่าท่านอาจารย์อย่าพักที่นี่นะเราบอกว่าพักที่นี่แหละเป็นผีอะไรก็จะได้รู้เห็นกันในคืนนี้เครื่องเส้นบูชาต่างๆให้โยมรื้อออกเอาไปเผาให้หมดผีอะไรจะมีดีกว่าพระผมไม่กลัวพูดพลางชำเลืองดูหน้าพระเขียนซีดเป็นไก่ต้มเราลำลึกคำสอนท่านพระอาจารย์มั่นว่าไปอยู่ในป่าเปลี่ยวภูมิเทวดามักดื้อทดลองเสมอทีเดียวไปอยู่ขัดขวางเช่นนี้ต้องระวังมันตรวจจิตเสมอแสงอาทิตย์ลับไปความมืดมิดเข้ามาแทนที่โยมได้ก่อกองไฟขึ้นทำวัดสวดมนต์เราจึงเอ่ยขึ้นว่าขอให้พวกเราเชื่อมั่นในพระพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณขอให้ทุกคนเชื่อมั่นจริงๆแล้วตรวจดูจิตและศีลธรรมว่าบกพร่องตรงไหนในคืนนั้นเราอธิษฐานอยู่รุกมูลร่มไม้ผูกกรดติดกับต้นไม้และใช้ท่อนไม้หนุนศีรษะนอนอย่างมีสติทรมานตัวไม่กลัวต่อความทุกข์ยากลำบากทุกคนให้นอนอยู่ในระยะที่เรียกหากันได้เนื่องจากการตรากตรำมายาวนานร่างกายก็เหนื่อยล้าพระเขียนจอมขี้กลัวยังอุตส่าห์มีอารมณ์นอนกรนและละเมอเพ้อพก
สร้างบรรยากาศให้แสนน่ากลัวขึ้นไปอีกสักครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงคนโหยหวนมากระซิบบอกว่าท่านรีบลุกขึ้นจะมีเหตุร้ายเราจึงสะดุ้งตื่นลุกขึ้นมาได้ยินเสียงสู้ซ่าในบริเวณรอบๆห่างจากที่พระเขียนนอนอยู่เพียง5 วาเรารีบจุดเทียนแล้วร้องเรียกปลุกทุกคนให้ลุกนั่งสวดมนต์สักพักได้ยินเสียงนกร้องแปลกหูตรงกับคำบอกเล่าของยายแก่ว่าถ้านกร้องจะมีผีมาตอยมาดูดกินเลือดตอนเช้ามืดเดินไปดูรอบๆที่พักเห็นรอยเสือขุดดินเป็นทางยาวพร้อมด้วยขี้ใหม่ๆของมันรอยเท้ามันเดินวนเวียนอยู่ข้างที่พักของเรานี่เองเสือมันจะกินพวกเราแต่เดชะบุญคุ้มครองให้ปลอดภัยจากนั้นก็ออกเดินทางไปภูเขาลูกเล็กๆมีทานน้ำใสเสียงน้ำตกดังสนั่นโยมผู้ชายได้ขอแยกทางไปที่อื่นวันรุ่งขึ้นจึงได้ออกเดินทางไปเมืองเชียงแสนเชียงรายเข้าพักอาศัยในสวนเป็นเวลา 2-3 วันแล้วก็ออกเดินทางไปยังตัวจังหวัดเชียงรายได้ไปพำนักในป่าช้าเล็กๆนอกเมืองพบกับหลวงพ่อองค์หนึ่งเคยเป็นลูกศิษย์เรามาก่อนตั้งแต่ยังไม่ได้บวชชื่อหลวงตาหมื่นหารจากนั้นเราได้ธุดงค์ไปล่องป่าผ่านมายังพะเยาและลำปางได้พักที่ถ้ำแก่นหลวงอยู่3 คืนรู้สึกสบายเพราะเป็นสถานที่ที่สงบสงัดดีออกไปบิณฑบาตในหมู่บ้านก็ไม่มีใครสนใจใส่บาตรต้องฉันข้าวเปล่าอยู่2 วันเกลือแม้แต่ก้อนเดียวก็ไม่มีพระเขียนหมดเรี่ยวแรงเดินธุดงค์ต่อไม่ไหวเราจึงเดินมุ่งหน้าไปก่อนเดินฝ่าป่าเขาท่องเที่ยวมาเรื่อยๆถึงจังหวัดอุตรดิตถ์เดินผ่านตลาดไปพักอยู่ที่ป่าช้าแห่งหนึ่งใกล้วัดท่าโพมีโยมซื้อตั๋วรถไฟถวายไปจังหวัดนครราชสีมาพักอยู่กับพระอาจารย์สิงห์ขนตะยาขมูที่วัดป่าสารวันถามเรื่องพระอาจารย์มั่นท่านก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนเช่นกันในปี 2476 เราตั้งใจจะเข้าพรรษาร่วมกับพระอาจารย์สิงห์คณะตยาขโมที่วัดป่าสารวันเพราะได้จากท่านไปเสียนานแต่ท่านได้ขอให้เราไปจำพรรษาที่เสนาสนะป่าช้าบ้องชีอำเภอกระโทกหรือโชคชัยในปัจจุบันจังหวัดนครราชสีมาและโปรดขุนอำนาจอำนวยกิจวงจินดาเวศนายอำเภอกระโทกท่านผู้นี้ภายหลังได้ช่วยเราทำประโยชน์มากมายขณะที่จำพรรษาอยู่ที่ป่าช้าบ้องชีมีเหตุการณ์ที่ควรนำมาเล่าคือในวันแรม8 ค่ำเดือน11ขุนอำนวยกิจได้นิมนต์เราไปเทศที่บ้านพักก่อนจะไปมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นเวลา5 โมงเย็นมีกระรอกฝูงใหญ่ประมาณ100 ตัวเศษวิ่งขึ้นไปอยู่หน้ากุฏิลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อพระเยนตั้งแต่จำพรรษามาไม่เคยมีเหตุการณ์แปลกประหลาดแบบนี้ฉะนั้นก่อนออกวัดจึงเรียกพระเนนทั้งหมดมาประชุมกันแล้วก็กำชับว่าคืนนี้ต้องมีเหตุขอให้ทุกคนพากันระวังตัวและให้ปฏิบัติดังนี้ 1. เมื่อทำวัดเสร็จแล้วให้ทุกคนกลับไปกุฏิของตัวเองแล้วนั่งสมาธิอย่างสงบห้ามคุยกันต่างคนต่างอยู่ 2. ใครมีธุระส่วนตัวที่ต้องทำเช่นการเย็บจีวรห้ามทำในคืนนี้จากนั้นเราก็เดินทางไปแสดงธรรมที่บ้านนายอำเภอเวลาประมาณ 1:00 น.เทศจบมีโยมผู้ชาย2 คนเป็นโยมประจำวัดเข้ามารายงานเหตุร้ายให้นายอำเภอทราบว่าพระเยนลูกศิษย์ท่านพ่อถูกฟันที่คอด้วยมีดขออย่างจังแต่ฟันไม่เข้านายอำเภอจึงเรียกปลัดอำเภอพร้อมสั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจรีบไปสืบสวนเรื่องราวให้กระจ่างในที่สุดตำรวจก็จับคนร้ายได้ชื่อว่านายอินและเพื่อนจึงนำตัวคนร้ายทั้ง2มากักไว้ที่ห้องขังสถานีตำรวจส่วนเราได้สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ความสลดใจเป็นอย่างยิ่งสรุปเรื่องได้ว่าการที่เรามาอยู่จำพรรษาที่วัดนี้ได้รับการยกย่องจากนายอำเภอข้าราชการชาวตลาดและคนในหมู่บ้านใกล้เคียงกันเป็นจำนวนมากพระจากวัดต่างๆในอำเภอเกิดการอิจฉาริษยาไม่อยากให้เราอยู่ในพื้นที่จึงวางแผนข่มขวัญโดยการปองร้ายพระวัดเราส่วนนายอินไม่ยอมรับว่าไปฟันพระตำรวจจึงกักขังตัวไว้ก่อนเราทราบเช่นนั้นก็รู้สึกสงสารนายอินคือนายอินคนนี้เป็นนักเลงโตเก่าแต่เราเคยใช้สอยเขาเช่นให้ช่วยหาฟืนให้วัดจึงเท่ากับเป็นศิษย์ของเราคนหนึ่งฉะนั้นจึงขอให้หัวหน้าตำรวจนำนายอินและเพื่อนของเขามาหาในวันนี้เวลาบ่าย 3 โมงทางนั้นจึงได้นำคนทั้ง2มาที่วัด
เราจึงพูดสอนนายอินว่า เรื่องนี้ถ้าทำจริงๆต่อไปขอให้อย่าได้ทำอีก ไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาสขอให้ละเว้น ถ้าไม่ได้ทำก็นับว่านายอินเป็นคนดี จากนั้นขอบิณฑบาตนายอินจากหัวหน้าตำรวจให้ปล่อยนายอินเสียแต่บัดนี้ไม่ต้องก่อเวรกันต่อไปก็เป็นว่าเลิกแล้วกันไปนับแต่วันนั้นเป็นต้นมานายอินกลายเป็นคนสนิทของวัดใช้การใช้งานได้ทุกอย่างชาวอำเภอโชคชัยที่เคยอิจฉาต่างพากันหวาดเกรงมากเล่ากันว่าพระเยนถูกฟันด้วยมีดขอเต็มเหนียวแต่ไม่เข้ามีทางยาวเป็นรอยลากมีดถึง1 คืบเศษขนาดลูกศิษย์ของท่านยังขลังขนาดนี้ถ้าเป็นตัวอาจารย์จะหนังเหนียวขนาดไหนหลังจากนั้นได้เรียกพระเนนทั้งวัดมาประชุมอบรมสั่งสอนในเรื่องนี้ว่าต่อไปนี้เมื่อมีเหตุอะไรอย่าหวาดเกรงขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปผมจะลาไปเยี่ยมโยมพ่อที่ป่วยหนักที่บ้านเกิดจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อเดินทางไปถึงบ้านหนอง2 ห้องจังหวัดอุบลอันเป็นบ้านเกิดที่เราจากไปเสียนานเห็นโยมพ่อกำลังป่วยหนักเพราะโรคชราอายุท่านได้69 ปีแล้วได้พยายามรักษาพยาบาลท่านอย่างใกล้ชิดทั้งยาและธรรมโอสถความรู้สึกในขณะนั้นแลเห็นพ่อป่วยหนักก็เหมือนกับแลเห็นไฟที่มันไหม้ท่อนไม้ชีวิตของคนมักเป็นเช่นนี้เสมอแต่คนก็ปรารถนาการเกิดบ่อยๆการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ร่ำไปแต่มนุษย์ก็มักชวนวิ่งเข้าหาที่เกิดทั้งที่รู้ว่ามันเป็นกองทุกข์เราได้แสดงธรรมให้โยมพ่อฟังถึงมรณานุสติและวิชาเจาะบ่อบุญว่าโยมพ่อวิชาสร้างคุณงามความดีเพื่อมรรคผลนิพพานเป็นของยากไม่เหมือนกับวิชาขุดไถคนเราส่วนมากอยากได้ความสุขกันทุกคนแต่ไม่ค่อยจะรู้ว่าสิ่งใดเป็นความสุขความสุขนี้ก็คือตัวบุญกุศลนี่เองแต่บุญนี้เราจะหาได้จากที่ไหนล่ะโยมพ่อถ้าจะเปรียบแล้วบุญนี้เปรียบเหมือนบ่อน้ำมี3 บ่อบ่อที่1ลักษณะตื้นเป็นแอ่งพอน้ำขังได้อย่างบึงหรือหนองเป็นต้นบ่อชนิดนี้อาศัยทำประโยชน์ไม่ได้เท่าไหร่นักเพราะบางครั้งวัวควายหรือสัตว์ต่างๆพากันลงไปอาบไปกินทำให้น้ำนั้นไม่บริสุทธิ์ถ้าจะใช้ก็ต้องกรองเสียหลายหนจึงจะใช้ได้บ่อนี้เปรียบเหมือนการบำเพ็ญทานซึ่งมีอานิสงส์เพียงตื้นๆเหมือนกับน้ำที่ขังอยู่ในแอ่งบ่อที่2มีลักษณะลึกกว่าบ่อชนิดแรกเป็นสระวัวควายลงไปอาบไปกินไม่ได้จะลงได้ก็แต่สัตว์บางชนิดเช่นกบหรือเขียดแต่ถ้าเราจะนำมาใช้จะต้องรองเสียก่อนเหมือนกันท่านเปรียบเหมือนการรักษาศีลซึ่งมีอานิสงส์ดีกว่าทานบ่อที่3มีลักษณะเป็นบ่อบาดาลมีตาน้ำไหลซึมอยู่เสมอจะใช้อาบสักเท่าไรก็ไม่หมดไม่สิ้นบ่อนี้ลึกมากจนแม้แต่ยุงคือกิเลสก็ลงไปไม่ได้การขุดบ่อนี้ต้องใช้เหล็กที่มั่นคงแข็งแรงเจาะลงไปจึงจะถึงน้ำบาดาลท่านเปรียบบ่อนี้เท่ากับการภาวนาคือต้องใช้สติปัญญาและความวิริยะขันติอย่างมากจึงจะขุดบ่อน้ำนี้สำเร็จสติคือความแน่นเหนียววิริยะก็คือเหล็กแข็งเมื่อใช้ขันติเจาะลงไปถึงพื้นบาดาลแล้วผลที่ได้รับก็คือบุญกุศลซึ่งจะไหลซึมซาบอาบมาไม่ขาดสายเหมือนน้ำอมฤตที่ยังความชุ่มชื่นให้เกิดแก่จิตใจอยู่เสมอทุกกาลเวลาเมื่อโปรดโยมพ่อสมควรตามความตั้งใจแล้วจึงลาท่านกลับโคราชโยมพ่อและญาติก็เป็นห่วงรบเร้าท่านจึงพูดว่าถ้าโยมพ่อเป็นห่วงอาตมาอย่างนี้อาตมาไปแล้วจะไม่กลับมาอีกถ้าหายห่วงเมื่อไหร่อาตมาจึงจะกลับมาให้เห็นหน้าอีกเพราะท่านมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าถ้าตัวเราเป็นต้นเหตุทำให้ใครเขาต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนระทมใจแล้วละก็เราก็จะพยายามไม่ให้ทำให้เขาเป็นทุกข์เพราะตัวเราเป็นอันขาดเมื่อกลับไปจำพรรษาที่ป่าช้าบ้องฉีแล้วได้ทราบว่าโยมพ่อถึงอนิจกรรมเมื่อเดือน10แรม4 ค่ำปีพ.ศ. 2476จิตเปรียบเหมือนคนร่างกายเปรียบเหมือนบ้านถ้าจิตไปอยู่ที่อื่นก็เท่ากับเราไม่ได้อยู่ในบ้านของเราการไปอยู่ในบ้านของเขาย่อมไม่สุขสบายเหมือนกับเราอยู่ในบ้านของเราคำสอนท่านพ่อลีนั้นลึกซึ้งกินใจ
ยังประโยชน์ให้พุทธศาสนิกชน เป็นร่มโพร่มไทรให้คลายร้อนสืบมา เรื่องราวของท่านพ่อหลียังไม่จบ พบกันต่อในตอนต่อไปนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทาน ขอบคุณสำหรับการรับชม วันนี้สวัสดีครับ นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี